ต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น Midas Window Film เบียร์สิงห์ยางมิชลินยางที่เต้นอูดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club Automotive Inspired Enthusiasts มาถึงแล้วนะครับ Porsche Center Bangkok หรือที่เรารู้จักกันในนาม AAS วิภาวดีก็เดี๋ยววันนี้จะเอา Cayenne 955 Turbo ของผมมาทำคลาสสิกการ์ดเพราะอายุมันถึงแล้วแล้วก็อยากจะลองเปลี่ยนสีดูเพราะว่าเบื่อสีเดิมแล้วเหมือนกันโอเคไปดูกันก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาข้างในกันก่อนไปคุยกับรีเซพชันก่อนว่าเราต้องทำอะไรบ้างอ๋อเจอสาวสวยถ่ายรูปก่อนเจอสาวสวยนะคุณจูซี่นะครับเป็นไงจ๊ะฮัลโหลไปแล้วถ้าเกิดลงช่องไว้แล้วเขาถามว่าเวลาเขามาเซอร์วิสจะมีเธอมารับอย่างนี้หรือเปล่าทำไมเกินไปทำยังไงอ่ะครับต้องเรียนว่าด้วยอายุของตัว Cayenne E1 นะครับถ้าทางโรงงานเนี่ยก็คือว่าถือว่าเป็นคลาสสิกละแต่ทาง Porsche Thailand เนี่ยเป็นคลาสสิกพาร์ทเนอร์แต่เพียงผู้เดียวนะครับในประเทศไทยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้มีโปรแกรมที่ว่าจะมี Cayenne เข้ามาในส่วนของที่เป็นคลาสสิกเมมเบอร์กันครับแต่ตอนนี้ทางผู้บริหาร AAS Auto Service ครับก็ได้พิจารณาว่าโอเคมีกลุ่มลูกค้าที่สนใจเราก็เลยจะเปิดตัวนี้ครับเพื่อจะให้กลุ่มลูกค้าCayenneนำรถเข้ามาเพื่อให้เป็นคลาสสิกเมมเบอร์กับทางคลาสสิกพาร์ทเนอร์ประเทศไทยครับขอบคุณมากเลยครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมคิดว่าในสังคมPorscheเนี่ยบ้านรถเก่ากับรถใหม่ไปด้วยกันครับความมั่นใจของรถใหม่ก็มาจากบอกว่าคุณไม่เคยทิ้งรถเก่าครับฉะนั้นก็แล้วมันก็เดินคู่กันไปผมอย่างบ้านผมเนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียวนะหลายๆคนที่มีทั้งCayenneเก่าและCayenneใหม่แล้วก็ยังชอบอารมณ์นี้อยู่ครับคือตื่นเต้นมากที่จะเป็นCayenneคลาสสิกคันแรกของเมืองไทยครับใครมีCayenneก็มานะครับเล่นPorscheเนี่ยทั้งเก่าทั้งใหม่มาสนุกตรงนี้แหละเพื่อนเยอะจะเข้าคลาสสิกโปรแกรมเนี่ยต้องมีเกณฑ์ขั้นต่ำเลยครับคือต้องเบสออนที่ยังคงความเป็นมาตรฐานของ Porsche โรงงานอยู่นะครับก็คือรถเนี่ยยังมีพื้นฐานที่ไม่ได้มีการดัดแปลงสภาพที่ไม่ใช่เป็นของทาง Porsche Approve ครับคือถ้ารถอยู่ในสภาพมาตรฐานเนี่ยทางเราก็ถ้าตรวจผ่านก็เปลี่ยนเครื่องมาไม่ได้ใช่ครับเครื่องมาไม่ได้อะไรเงี้ยครับหรือมีการ modify เครื่องยนต์นะครับหรืออาจจะมี modify จุดอื่นๆที่ไม่ใช่ Porsche Approve ครับตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะรอดไหมเพราะว่าคันนี้ก็โมมาพอสมควรแต่ว่าโมมาในสไตล์ OEM Plus ก็คือว่าไม่ใช่ไปเอาของประหลาดมาใส่ก็คือของ Porsche หมดเช่นเปลี่ยนล้ออะไรอย่างเงี้ยคันนี้เป็นล้อเทอร์โบธรรมดาล้อเทอร์โบ S มาใส่เบรกเทอร์โบ S มาใส่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปลองดูกันเจ้าของหลายๆคนคิดเหมือนผมคือว่าใช้รถคันเดิมมาเป็น10 ปีเบื่อสีอยากลองเปลี่ยนดูบ้างอันนี้มันมีวิธีการไหนทำให้ยังอยู่ในโปรแกรมคลาสสิกได้ไหมครับคือจริงๆก็จะมีในเรื่องของตัวพ่นที่จะเป็นคล้ายๆฟิล์มนะครับที่สามารถลอกออกได้นะครับก็คือด้วยมันสามารถลอกออกได้ก็เลยจะไม่มีผลกับเรื่องของความคลาสสิกของมันความคลาสสิกเพราะว่าเราก็ยังเก็บสีเดิมออริจินอลเอาไว้ใช่ครับแล้วก็ทางศูนย์บริการก็ถือว่าเป็น Porsche Approved แล้วก็คือว่าถ้าเกิดเรามีการ modify อะไรเล็กน้อยเพื่อการใช้งานที่เรียกว่าสามารถทำกลับเดิมเป็นออริจินอลได้ก็ถือว่าโอเคใช่ครับนะครับโดยที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยควรจะมาปรึกษาที่ศูนย์ Porsche ที่ของPorsche ก่อนว่าโอเคหรือเปล่าใช่ครับโอเคจะได้ไม่เสียของเนาะได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยอีกท่านหนึ่ง
ชื่อคุณโบ๊ทนะครับอยู่ที่ AS วิภาวดีนี่แหละนะครับสีที่เราจะมาทำคราวนี้ชื่อ Protect นะครับเป็นการพ่นสีที่ลักษณะเดียวกันกับแรปรถนั่นแหละแต่ว่าเนียบกว่าเพราะมันเป็นการพ่นสีเลยฉะนั้นมุมอะไรทุกอย่างจะเข้าหมดนะฮะแล้วก็เหมือนสีเดิมรถเลยนะแต่คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนสีดูโบ๊ทครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกับรถเปลี่ยนสีกันยังไงเนี่ยคุณโบ๊ทแนะนำมาหน่อยว่าหลักการมันคืออะไรเผื่อคนที่ไม่เข้าใจว่าสีลอกได้คืออะไรตัว Protect นะครับมันเป็นการพ่นฟิล์มปกป้องรอยครับผมซึ่งในส่วนของการเปลี่ยนสีเนี่ยมันคือการเพิ่มสีลงไปในกระบวนการพ่นครับลักษณะง่ายๆเลยมันคือเหมือน PPF ที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเองโหงี้สะดวกมากเลยแล้วสีจำกัดไหมหรือว่าสีอะไรก็ได้เอามาจริงๆลูกค้าสามารถคัสตอมไมซ์ได้เลยโอ้โหอยากจะเลือกสีอะไรก็ได้สีชมพูได้ใช่หรือแอบจะเล็กนิดน้อยเล็กนึงก็คืออาจจะเป็นสีพวก Paint to Sample ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วมันมีความเนี้ยบผมเข้าใจว่าการพ่นเนี่ยมันเนี้ยบกว่าการแลบใช่ครับไอ้พวกตามมุมตามขอบอาการเด้งไม่มีใช่ครับแล้วการปกป้องเนี่ยไอ้ความหนาของมันเนี่ยเวลาผมไปดูพวกฟิล์มPPF ก็จะบอกว่าหนาเท่านี้ไมครอนเท่านั้นไมครอนเนี่ยอันเนี้ยหนาอันเนี้ยมันหนามากกว่า400ไมครอนเลยซ้ำโอ้โหใช่จะหนากว่าเพราะว่าขั้นตอนการพ่นเนี่ยเราพ่นมากถึง16 รอบ16 รอบใช่ครับสีทั่วไปจะพ่นแค่ประมาณ 2-3 รอบเองแต่ตัว Protect เนี่ยเราพ่นถึง16 รอบมันไม่ทำให้มันไม่หนาซะจนแบบแต่400กว่าไมครอนมันก็แค่แบบมันไม่ได้หนาขนาดแกลบรถมันเปลี่ยนถูกไหมใช่ครับโอเคทำไมเธอไม่ให้ฉันพ่นก่อนไปสตุตการ์ดเขาพอเทคดีขนาดนี้ทำไมไม่ให้ฉันพ่นก่อนฉันไปสตุตการ์ดไปสตุตการ์ดอีกรอบปะไม่ไป โอเคครับคุณบอลเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าว่ามันต้องทำอะไรบ้างได้ครับครับหลักการทั่วไปอะครับของ Protect อะครับฟิล์มแบบพ่นนะครับผมก็เราอะครับลักษณะคล้ายกันเลยก็คือฟิล์มปกป้องรอยอะครับแบบพ่นเนี่ยเราจะพ่นบริเวณชิ้นสีของรถทั้งหมดนะครับจุดเด่นของตัว Protect นะครับผมเราก็จะพ่นฟิล์มปกป้องรอยอะครับบริเวณสีรถทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะมีจุดเด่นก็คือพวกขอบต่างๆพวกเนี้ยครับมันจะเรียบเนียนไปกับสีรถเลยมันจะไม่ทิ้งรอยต่อบริเวณพื้นผิวของตัวรถครับผมอ๋อก็แล้วพวกแก๊ปตัวรถก็จะเท่าเดิมใช่ครับขนาดเท่าเดิมใช่ครับแล้วรถเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นไม่ใช่รถใหม่จะเป็นรถใช้งานไปแล้วถ้าเกิดมีพวกริ้วรอยหรืออะไรแบบพวกเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นแบบลักยิ้มอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยผมเห็นเวลาเขาทำสีกันเนี่ยเวลาเขาลอกสีเสร็จปุ๊บเขาจะต้องโปอันนี้ต้องทำหรือเปล่าครับเราสามารถแก้งานให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพื่อให้มันเกิดความสมบูรณ์แบบบริเวณการพ่นฟิล์มปกป้องรอยด้วยเพราะว่ามันจะมีข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะต้องมีการถอดชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนในการที่เข้ากระบวนการของการทำ Protect เช่นบริเวณใบหน้าการชนหน้าอย่างเงี้ยครับเพื่อความเรียบเนียนความสมบูรณ์แบบในการทำ Protect ฟิล์มปกป้องรอยครับอันนี้ก็หลักการเดียวกับแรปรถก็ต้องถอดกันชนถอดไฟแต่มันอาจจะมากกว่าอย่างที่พวกกันชนหน้าไฟหน้าอย่างเงี้ยเป็นต้นเนื่องจากว่ามันจะได้เข้าทุกซอกทุกมุมของตัวรถครับแล้วแต่ถ้ารอยแบบนี้ไม่เป็นไรเนาะเล็กๆแบบเหมือนแบบพวกนี้เราสามารถจัดการได้เลยครับสบายมากมันก็เหมือนคัดออกใช่เราสามารถดูแลรถให้กับลูกค้าได้เลยเหมือนเข้ามาเป็นคอสเมติกรถยนต์อีกอย่างนึงเลยโอเครถเอาไปเพอร์เฟกต์เลยครับผมใช่ครับแล้วพวกพลาสติกพวกนี้ที่แบบเหมือนกับคาเยนรุ่นเก่าพวกนี้เนี่ยมันจะแตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราทำยังไงครับอันนี้เราก็จะมีการตรวจสอบรถก่อนถ้ามันเกิดความเสียหายเนี่ยเราก็จะแจ้งลูกค้าทราบก่อนว่าบริเวณนี้มันเกิดความเสียหายมาลูกค้าจะมีการเปลี่ยนไหมหรือถ้าสมมติลูกค้าอยากจะเลือกเป็นการพ่นฟิล์มใสบริเวณนี้เราก็สามารถทำให้ได้หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นสีรถชนิดเดียวกันกับที่ตัวสีรถก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับคือพ่นนี่เราก็ไม่ต้องพ่นสีเดียวกันก็ได้ถูกไหมเลือกได้เลยโอ้ยเยี่ยมแล้วอันเนี้ยคำถามต่อมาคือพวกจุดเซ็นเซอร์พวกนี้เวลาไปแรปรถเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่เนียบคือมันเห็นแบบเป็นเหมือนเป็นแบบแรปขอบไปแรปอะไรไปอย่างเงี้ยครับอันนี้เราก็สามารถทำได้ครับเพราะว่ามันเป็นการพ่นเราสามารถทำให้มันเรียบเนียนไปกับตัวสีรถเลยแล้วมันก็ยังกลับมาสามารถใช้งานได้เป็นปกติเหมือนเดิมคือเนียนไปเลยใช่ครับผมโอ้ยดีพี่โพสครับไหนมาทำรถที่ AS แล้วเนี่ยคาเยนรุ่นอายุประมาณนี้พวกซีนกระจกซีนประตูอะไรเงี้ยยางมันก็จะเริ่มเก่าแล้วยังไงฝากเช็คด้วยแล้วกันว่าอะไรควรต้องเปลี่ยนได้ครับผมเดี๋ยวยังไงทางเราครับจะมีการตรวจสอบแล้วรวมไปถึงพวกของการลบฟอลด้วยเช่นเดียวกันถ้าสมมติว่ามีการถอดประกอบแล้วมันขึ้นฟอลอย่างเงี้ยเราก็สามารถเช็คได้แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยเนื่องจากเราออกจากศูนย์บริการเนาะเราก็จะมีการตรวจสอบพวกนี้ให้กับลูกค้าด้วยเพื่อความมั่นใจ
จะได้ไม่กังวลใจกับลูกค้าด้วยที่ใช้บริการที่ศูนย์ AS ครับผม โอ้ยเยี่ยมเลยขอบคุณมากครับ ยินดี เดี๋ยวไปรอดูกันนะออกมาสีอะไร แต่ยังไม่บอกสีนะ แต่ว่าจะบอกว่าเป็นสี PTS ที่ไม่มีในคาเยนแต่ว่าเป็นสีของ Porsche เดี๋ยวไปดูกัน คือเขาจะมีส่วนที่ถอดประกอบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเห็นไหมเนี่ยงานประกอบงานถอดงานประกอบ แล้วพอมาทำที่ AS เนี่ยหรือศูนย์ Porsche ไหนก็ตามเนี่ยอะไรแท้หมดนะครับนี่กองกันอย่างนี้โอ้ดูห้องขัดสีนะครับห้องพ่นห้องขัดสีนะครับเดี๋ยวเราจะมาพ่นฟิล์มยี่ห้อนี้กันนะ Protect อันนี้โซนอะไรนะครับ โซนถอดประกอบครับ แล้วก็จะมีห้องพ่นครับที่เราจะพ่น Protect Paint Protection Spray อันนี้จะมีรถเข้ารับบริการอยู่1คันตอนนี้ อ๋อนี่สีเขียวเลยเหรอสวยนะนี่พวกเศษกรีนนะน่าจะเฉดกรีนใช่ไหมอ๋อ แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลย อ๋อเฉดกรีนนี่สีของไอ้นี่นะPaint to Sample แล้วก็เป็นสีเปิดตัวของไอ้นี่ด้วย ใช่ครับ ตาก้า ใช่ นี่เรามาคุยกับโจ้ต่อครับวิธีหาสีแล้วทำไงครับ ก็คือวิธีหาสีคือต้องเรียนตามตรงว่าเราก็มีสูตรระบบที่เป็นของนกแก้วนะครับซึ่งเราต้องการสูตรแบบไหนหรือว่าต้องการเฉดแบบไหนเราก็จะมีสูตรนะครับถ้าเป็นออริจินอลนะครับเราก็จะระบุข้อมูลลงไปนะครับว่าชื่อสีอะไรนะครับโค้ดสีอะไรนะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ครับไอตัวคาราเมลบาวที่ทางคุณหนูอยากได้ครับผมก็ไปปริ้นสูตรมาละเดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาเป็นแผ่นเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้คุณหนูดูอีกทีนึง เพราะนี่มันจะเป็นโค้ดปาเช่เลยเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันคือว่าเราจะใช้สีโรงงาน เพียงแต่ว่าตัวไหนเรามาเลือกกันอีกทีนึง ใช่ครับเราก็จะมีในส่วนของแผ่นสีพวกนี้ครับสมมติว่าคุณหนูอยากได้แบบโอเคสีที่จะเป็นแบบนี้เราอยากได้แบบมุกเพิ่มหรืออยากได้สว่างเพิ่มหรือว่าแบบอยากได้แบบเฉดที่แบบตามใจเรานะครับก็สามารถแต่งให้ได้เหมือนกัน อ๋อโอ้นี่พี่เต้นมาดูสีนี้บ้างนะจะได้เลิกเขียวแบบเขียวอีอ่ะอย่างนี้หน่อยให้มันดูแบบมีความลัดๆนิดนึงเหมาะกับพี่แต่นี่มันสีพี่เต้นเลยนะเนี่ยไม่รู้กล้องมันจะเห็นเขียวเท่าผมเห็นหรือเปล่านะโอเคอันนี้ไงเฉดเบจของเรามีหลายเฉดกล้องเห็นไหมอะว่ามันแบบมันเฉดมันไม่เหมือนกันนะจริงๆแล้วอะเห็นปะมีความต่างโอเคนี่คือสาเหตุทำไมต้องลองพ่นดูก่อนนะครับเห็นสีแล้วเริ่มละลานตาเริ่มแบบยังไงสีนี้เคยอยากพ่นให้เมียเนาะปุ๊บใช่ไหม Frozen Berry ใช่ไหมนี่ก็ Ruby Star ฮะนีโอกับไม่นีโอนี่มันเหมือนนีโอมันจะแซ่บกว่านิดนึงนะอันนี้เราเคยรับสไปเดอร์อันนี้เราอยากให้เมียซึ่งเมียอดเมียได้อย่างอื่นไม่แทนนี่คือประมาณโทนที่เราอยากได้เนาะหรือเปล่าไม่แน่ใจโทนนี้ดีกว่า โอเคแล้วอุ้ยมีแดงด้วยอ่ะโอ้โหมีหลายแดงด้วยมีหลายแดงด้วยเอาละเว้ยลืมถามไปเรื่องนึงครับผมอยากทำรถกับล้อเป็นสีเดียวกันแบบเหมือนยุคสมัยนั้นนะรถกับล้อสีเดียวกันไอ้สี protection แบบเนี้ยล้อเนี่ยมันจะมีความร้อนของเบรกของอะไรเนี่ยมันพ่นได้นะครับ ล้อสามารถพ่นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับโดยล้อแม็กสามารถพ่นได้ทั้งหมดเลย คือมันจะทนความร้อนกว่าปกติได้นิดนึงใช่ครับผมสามารถทนความร้อนได้ด้วยโอเคงี้ดีกว่าสติ๊กเกอร์เยอะสติ๊กเกอร์มันอาจจะหดใช่ครับคือจริงๆมีลูกค้าหลายท่านมาสอบถามด้วยเช่นเดียวกันว่าล้อมันสามารถทนความร้อนได้ขนาดนั้นหรือเปล่าจริงๆมันสามารถทนความร้อนได้ แต่มันไม่สามารถทนการที่ลูกค้าไปเบียดฟุตบาทได้อันนั้นใช่อันนี้ก็เลยให้เป็นข้อมูลไว้เบื้องต้นอันนั้นเนื้อล้อก็ทนไม่ได้มันก็ต้องมีข้าวไปนิดนึงโอเคเยี่ยมงี้ได้ทั้งล้อทั้งรถเลยเดี๋ยวไปดูกัน
ครับโม สวัสดีครับ ก็ไม่ถึงเดือนครับ นับกันจริงๆไม่ถึงเดือนเป็นยังไงบ้างครับนี่ก็เราพ่นสีออกมาแล้ว ครับ ดูนี่เมื่อกี้ผมมาเดินดูแล้วดูแทบไม่ออกเลยว่านี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ลื้อขัดพ่นสีอ่ะเหมือนสีรถจริงๆเลยใช่ครับอันนี้มันเป็นการทำโปรเจกต์ที่มันเป็นการพ่นฟิล์มปกป้องรอย แล้วมันก็มีการเปลี่ยนสีได้ด้วย ครับ ใช่ครับอย่างที่เรียนแจ้งครับว่ามันจะไม่เห็นขอบก็เลยแทบจะดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนสีรถไปเลย เมื่อกี้ลองเปิดประตูดูแล้วก็แบบโอ้โหเหมือนรถมันมาเกิดมาสีนี้เลย ใช่ครับผมก็จะแปลกตาเหมือนเป็นรถคันใหม่คันนึงไปเลย ใช่เหมือนได้รถใหม่เลยแล้วนี่มาดูไอ้พวกเซ็นเซอร์พวกอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเป็นแรปอ่ะมันจะไม่เนียบมันจะเห็นรอย รวมไปถึงพวกรอยต่ออย่างเงี้ย ใช่ ขอบๆ มุมเนี่ยเป๊ะมากเลยผม ใช่ครับ ยืนดูอยู่ ข้อดีของมัน แล้วไอ้พวกรอยที่เคยมีนิดๆหน่อยๆนี่ก็หายหมดเลยเพราะจริงๆมันคือเป็นเหมือนเป็น protection ใช่ครับ layer นึง ที่มันก็จะเป็นการเคลือบปกป้องไปข้างบนอีกชั้นหนึงไปเลยครับ นี่ ผม เราพ่นสีล้อด้วยไม่เป็นไรใช่ไหมหมายถึงว่า ใช่ เบรก ครับ เบิกร้อนสีมันทนได้ ใช่ครับผม อ๋อ เพราะว่าเราเคยสาธิตไปแล้วว่าถ้าหมุนเราเอาไฟลนหรือไฟพ่นเนี่ย อ๋อ มันก็สามารถทนความร้อนได้ในระดับหนึ่งครับ โอ้เยี่ยมเลย แล้วขั้นตอนการทำเราอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่ามันเพรพยังไงบ้าง ตั้งแต่แรกเลยอะครับเราก็จะมาตรวจสภาพรถอย่างที่เคยเรียนแจ้งไว้แล้วก็ ครับ จะมีการถอดบางชิ้นส่วนในการที่จะต้องประกอบ และถ้าลูกค้าอยากได้ละเอียดเนี่ยเราก็สามารถถอดตามซอกตามมุมตามประตูได้ด้วยมันเลยทำให้เกิดความเนียนการเข้าได้ถึงทุกซอกทุกมุมของตัวรถแล้วก็จะมีการพ่นทั้งหมดระยะเวลาในการพ่นเนี่ยเราพ่นทั้งหมด16 รอบ โอ้โห ใช่แล้วก็จะมีสีที่คุณลูกค้าสามารถเลือกพี่อู๋เลือกสีอะไรเราก็จะเอาสีนั้นน่ะมาแล้วก็พ่นลงไปในสเตจของการพ่นครับผม มีคนเลือกสีนี้ไหมคาราเมลเบจ ยังไม่มี ยังไม่มีเลย อันนี้ก็อาจจะแบบเป็นสเปเชียลด้วยอีก1คันเหมือน โอ้ กัน เยี่ยมเลยครับ แล้วขั้นตอนการพ่นเนี่ยพอพ่นแล้วเหมือนสีทั่วไปไหมครับที่พ่นแล้วต้องมานั่งขัดต้องมาอะไร จริงๆ แล้วอันเนี้ยเปรียบเสมือนหน้าแลกเกอร์ของรถยนต์เลย อ๋อ ถ้าใช้งานไปสักพักมีรอยขนแมว จะล้างเคลือบตามร้านคาแคร์ทั่วไป หรือว่าจะเอามาล้างรถแล้วก็เคลือบสีด้วยน้ำยาขัดเคลือบได้ตามปกติได้เลยครับ อ๋อก็จะไม่เหมือนพวกฟิล์มคืออันนี้เราดูแลเขาเหมือนประหนึ่งเขาเป็นสีรถจริงๆเลย ทำได้เลย โอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเปลี่ยนวิธีการดูแลรถเลยเขาเหมือน ใช่ เหมือนเดิม ใช่ครับ คือดูแลไงก็กลับไปดูแล ใช่ ต่อ ลงแว็กเคลือบเงาได้ตามปกติเลย หรือว่านานๆครั้งก็จะสามารถมาขัดเครื่องขัดสีรถได้เลย อ๋อแล้วสมมุติมันมีรอยขึ้นมาก็กลับมาซ่อมเป็นจุด ใช่ ก็จะแยกเป็น 2 กรณี กรณีแรกถ้าสมมติว่ามันลึกมาก เป็นจุดเข้าถึงตัวสีรถเดิม ก็อาจจะมาลอกทั้งชิ้นแล้วก็แก้เฉพาะชิ้นงานนั้นๆแต่ถ้าสมมติว่าเข้าไม่ลึกมากก็สามารถซ่อมเฉพาะจุดได้ด้วยเช่นเดียวกัน ๆอ๋อก็คือเหมือนคือจริงๆนี่คือแบบแทบจะเรียกว่าเหมือนทำสีจริงๆเลยแหละที่ ใช่ แต่ว่ามันเร็วมากอ่ะ ใช่ 3 อาทิตย์ก็เสร็จแล้ว ถ้าสมมติว่าลูกค้าเลือกทำสีจริงไปเลยเนี่ยสีเดิมจะไม่อยู่ไง แต่อันนี้ ใช่ สีเดิม ใช่ ก็ยังอยู่ กลับไม่ได้อันนี้กลับได้อ๋อ ใช่ โอเคเยี่ยมแล้วคันนี้มีความยุ่งยากกว่ารถใหม่ๆไหมเพราะจริงๆมันคือรถคลาสสิกอ่ะ อันนี้ก็จะมีความยุ่งยากกว่ารถใหม่อยู่เล็กน้อย เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่มันผ่านการใช้งานมาค่อนข้างนานละ ตาม เราก็จะ อายุ เพิ่มการระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงอะไหล่ค่อนข้างเยอะ อันนี้บอกนิดนึงแล้วก็จะเพิ่มความละเอียดละอ่อนในส่วนของตัวการทำรถคันนี้เพิ่มมากขึ้น คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นคลาสสิกปอร์เช่ก็ทำได้อาจจะใช้เวลานานกว่านิดนึง ใช่ครับผม เพราะว่ามันถอดแล้วบางอันมันก็แตกคามือพูดกันตรง พูดง่ายๆก็คือตัวงานโปรเจกต์เนี่ยมัน ค่ะ เหมือนงานคราฟต์ที่เราใช้งานลักษณะของงานฝีมือในการทำทั้งหมดครับผม ๆแล้วก็ข้อดีของการเอารถเข้ามาที่ AS เลยแล้วก็พ่นสี Protect เนี่ยเพราะว่านอกจากเราจะได้เปลี่ยนสีรถแล้วเนี่ยพวกอะไหล่เนี่ยอย่างตอนมาเนี่ยพวกนี้มันมีหักบ้างชิ้น2ชิ้นเนี่ยเขาก็เราก็มีรายการเปลี่ยนกันไปเลย ใช่ครับผม ถ้าไปทำข้างนอกก็อาจจะในเทคนิคเดียวกันก็อาจจะไม่ได้มีการดูแลขนาดนี้ ใช่ครับต้องยอมรับครับว่าในส่วนของงานทีมงานของเราอะครับเป็น ค่ะ ช่างมืออาชีพในการทำดูแลรถของตัว Porsche อยู่แล้วด้วย อืม เพราะว่าเราค่อนข้างชำนาญในเรื่องของการถอดชิ้นส่วนการประกอบ อ่า ในส่วนนี้ลูกค้าก็ไว้วางใจในส่วนนี้ได้เลย มาดูมาเปิดไล่ดูอย่างนี้นี่แบบโอ้โหสุดยอด ครับผม เนี่ยเข้ามุมคืออย่างเงี้ยคือสรุปคันนี้ถอดกันชน ใช่ ถอด ค ไฟ รับเราถอดกันชนถอดไฟถอดประตูเพื่อที่จะพ่นขอบในประตูด้วย อ๋อถอดประตูเลยเหรอ ถอดประตูครับผม โอ้ สามารถทำได้ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะให้ฟีลลิ่งเหมือนกับเป็นรถใหม่เลย เพราะว่าจะมีในบางกรณีที่ลูกค้าไม่อยากให้ถอดประตู เปิดประตูมาครับในขอบประตูด้านในอ่ะจะเป็นสีเดิมของตัวรถยนต์มันก็จะเป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งแต่อันนั้นก็จะเป็นในเคสกรณีของลูกค้าที่ไม่อยากให้ถอดประตู คือบางคนผมเข้าใจแหละเข้ามาแหมรถแบบใช้มา2 ปีอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่อยากให้ถอดประตู เมื่อแต่ถ้าเกิดต้องถอดอ่ะผมก็อยากมาทำที่นี่นะเพราะว่าผมรู้ว่าท
ทำเป็น ครับ มีอะไร ใช่ แล้วก็คือไม่ได้แบบอันนี้มันงัดยังไงงัดโป๊ะแขนผมแตกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ก็ไม่เป็นเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์ปอร์เช่โดยตรง ใช่ครับ เนาะโอเคเยี่ยมมากยินดีครับขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวเราเอาไปลองขับกันว่ามันเป็นยังไง ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ได้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นทำอย่างเงี้ยตกลงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ประมาณ 200,000 กว่าบาท โอเคคือแรปไซส์นี้ก็ต้องเกือบแสนแล้วอะ ใช่ครับ เนาะรถไซส์ใหญ่ จริงๆแล้วเราจะคิดเบสของมันอาจจะเป็นสีใสเหมือนแรปทั่วไปเนี่ยแหละครับ อ่า แล้วส่วนเรื่องของตัวสีเราจะเป็น อ่า คิดค่าสีของค่าสีที่คุณลูกค้าเลือกขึ้นมา อ๋อ เฉยๆแล้วก็จะคิดค่าสีแอดออนเพิ่มเข้าไป คืออย่างนั้นถ้าเกิดสีสแตนดาร์ดกับไม่สแตนดาร์ดราคาผิดกันไหมหรือเท่ากัน ไม่ครับเราจะคิดเป็นค่าสีโซลิดกับสีเมทัลลิกแค่นั้นเอง โอเคได้แล้วอย่างไฟหน้ากระจกนี้เราทำไงครับคุณโบท พวกไฟหน้าเนี่ยครับจริงๆก่อนหน้าเนี่ยเรามีการพ่นให้แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยพอไฟเรามีการพ่นอะตัวฟิล์มมันหนา มันเลยทำให้ไฟอะมันดูฟ้าแล้วมันขุ่นลูกค้าหลายท่านไม่ชอบ เราก็เลยทำการติดฟิล์ม PPF เพิ่มเติมไปให้ลูกค้า ซึ่งรวมอยู่ในแพ็กเกจให้อยู่แล้วครับ ก็ดีแล้วครับเพราะว่าจริงๆรถคลาสสิกเนี่ยหรือรถเก่าหน่อยเนี่ยไฟหน้ามีความสำคัญหนึ่งมันเรื่องความปลอดภัยเนาะทัศนวิสัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยรถพอเริ่มมีอายุพอไฟมันเริ่มมัวรถมันดูเก่า ใช่ครับ ถ้าไฟหน้ามันใสเนี่ยโอ้โหมันจะดูใหม่กิ๊บเลย ใช่ครับอันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าบางลูกค้าบางท่านอะพอมองว่าไฟมันดูฟ้ามันดูขุ่นเนี่ยมันก็จะดูไม่สวยงามด้วย โอ้เยี่ยมเลยครับแล้วคุณโบ๊ทกระจกหน้ามีติดนิรภัยให้ด้วยเหรอ ใช่ครับที่ศูนย์บริการเราก็มีการติดฟิล์มนิรภัยบานหน้าให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ อันนี้ของปอร์เช่เองเลยเหรอ เป็นของยี่ห้อ Midas ครับ อ้าวนกมานี่ดิหัวเราะทำไมแล้วนี่ฟิล์มอะไรนกนี่ฟิล์มอะไร เป็นฟิล์มนิรภัยรับประกัน 2 ปีค่ะ ชื่อรุ่นว่า Maximus การระเบิดได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เอาเหรอหินพอไหวนะ ง่ายค่ะ หินพอได้หินพอได้ ใช่ค่ะ อันนี้แล้วมันจะมีไหมบางคนก็จะบอกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องแบบที่ปัดน้ำฝนมันจะฝืดมันจะอะไรรุ่นนี้มีไหม มีค่ะ ถ้าเกิดเป็นรถใหม่ โอเครถใหม่ อ่ะ แต่ถ้ารถที่ใช้งานแล้วอะค่ะ ไม่เป็นอะไร ถ้ารถใหม่กับใบปัดน้ำฝนใหม่อะค่ะ แล้วก็ฟิล์มใหม่อะมันจะหนืดๆอยู่แล้วค่ะพี่ อ๋อ หมู แล้วเรามีลงแว็กอะไรแก้ปัญหาได้ไหม ลงได้ค่ะ เคลือบแก้วของ Google อ่า คือในส่วน คือเข้ามาหมดตัวคือเข้ามาคือหมดตัวแหละพูดง่าย พูดง่ายๆก็คือของเราสูตรเราจะเป็นพาร์ทเนอร์เดียวกันกับทาง Midas อยู่แล้วครับผม ๆไม่แต่จริงๆผมชอบนะคือเหมือนร้านอาหารอย่างเงี้ยเวลาเราไปทานอาหารเงี้ยคือถ้าเข้าไปแล้วเชฟบอกทำอร่อยทุกอย่างอะผมไม่เชื่อมันไม่มีหรอกฉะนั้นการที่แบบ EAS กับ Midas เนี่ยเป็นพาร์ทเนอร์กันแล้วก็ยอมรับกันอะว่าอันนี้ผมไม่ถนัดอันนี้ของเขาดีกว่า ครับ มันคือทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาให้ลูกค้าผมว่าอันเนี้ยเวิร์ก ครับผมเพราะว่าอย่าง ดีจริงนะ ดีค่ะ เดี๋ยวออกไปที่นี่เข้าหน้าฝนแล้วปัดแล้วฝืดๆนี่ดูแลใช่ไหม ดูแลค่ะ อย่าง โอ้ ที่เรียน พี่หูอยู่กับไมดัสมากี่ปีแล้ว อย่างที่เรียน จ แจ้ ริง ง ๆว่างๆครับจริงๆว่าง อย่างที่เรียนแจ้งครับตัวโปรเทคอะเรา ฮะ พ่นได้เฉพาะตัวสีรถ เพราะว่ามันไปพ่นกระจกมันไม่ได้ ใช่ มันทำให้เกิดการมัว อ่า เราก็เลยต้องใช้ผลิตภัณฑ์อื่นเสริมเข้าไป โอเค แล้วอย่างนี้ Midas เนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นแรป PPF ใสหรือกระจกเนี่ยเขาจะมีประกัน2 ปี 3 ปี 5 ปีถูกไหม ค่ะ แล้วสีนี่มันกี่ปีครับคุณบน 5 ปีครับ โอ้โหนี่ยิ่งกว่าแรปสีอีกนะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งข้อดีของมันจะไม่มีคราบกาว เราใช้แรงยึดติดตัวสีรถ อ๋อ ดังนั้นเวลาลอกออกมาเนี่ยมันจะไม่มีคราบกาวแล้วมันไม่ทำลายสีรถเอาไว้เลย โอ้โห5 ปี 200,000 กว่าบาทก็เฉลี่ยปีละ 40,000 กว่าบาทไม่ถูกประกันอย่างนี้ ใช่ค่ะ ถูกประกันอย่างนั้นเนี่ย จริง แต่เดี๋ยวนี้ต้องไปแจ้งเปลี่ยนสีรถ อ๋อ อันนี้ต้องแจ้งไม่งั้นตรวจไม่ผ่านแน่ ใช่ครับใช่ครับ โอเค ได้เลยขอบคุณมากนะครับทั้งสองท่าน ขอบคุณครับ คุณโน้ตสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับ เรียบร้อยขอบคุณครับ ครับ โอ้รถสวยดูไม่ออกเลยว่าเป็นการเป็น paint protection นึกว่าทำสีใหม่ทั้งคันเปิดประตูดูอะไรเนี้ยมากเลย ครับ ชอบมากโดยเฉพาะไอ้พวกจุดที่เป็นเซ็นเซอร์เนี่ย ครับ มันงานมันเนี้ยบอะ ครับ งานมันไม่ใช่งานแลบอะ ครั งา บ นเนี้ยบมาก ครับ ดี ครับ เป็นยังไงบ้างครับแล้วคันนี้มีอะไรซ่อมเยอะไหมเพราะว่าถึงมันจะสำหรับผมมันยังเป็นรถใหม่เนาะแต่จริงๆมันก็อายุอานามก็เยอะแล้ว ครับ นะฮะ ก็คือจริงๆ โดยพื้นฐานรถคันนี้นะครับจากที่ช่างเราตรวจสอบนะครับ อืม ตามสแตนดาร์ดของโรงงาน แล้วก็เงื่อนไขของตัวคลาสสิกพาร์ทเนอร์นะครับคือรถคันนี้
ก็อยู่ในพื้นฐานของความที่ยังเป็นออริจินอลอยู่นะครับแล้วก็ยังอาจจะมีในเรื่องของพาร์ทบางอย่างที่เป็น OEM หรือเป็นพาร์ทที่เป็นอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกไฟบาร์อันนี้ก็คือเหมือนเป็นลักษณะที่ตกแต่งเพิ่มซึ่งมองดูแล้วก็คือมันก็ไม่ได้เป็นการที่ไป modify หรือทำอะไรที่จะทำให้ในเรื่องของ safety ต่างๆมันลด ก็ safety ไม่เสีย ใช่ครับใช่ค ป รั รั บบ ตามการใช้งาน ใช่ก็ถือว่าก็คันนี้ก็คือผ่านได้เป็นตัว Classic Member นะครับ เยี่ยม แล้วก็คันนี้ก็จริงๆก็จะเป็น Cayenne E1 ตัวแรกนะครับที่ได้เข้าร่วมใช่ของไทยของประเทศไทย ลุ้นบ้างนะตอนแรกมาเนี่ยคุยกันไว้อยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากรถผมมันก็ไม่ได้เดิม 100% เนาะคือคันนี้มันประมาณปี 2002-2003 ครับ มัน 23-24 ปีอ่ะมันก็จะบอกว่าเดิมทุกเม็ดมันน่าจะเหลืออยู่ไม่กี่คันน่ะ ครับ ใช่ไหมครับก็ตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะเข้า Classic Program ได้ไหม ครับ นะครับโอ้วันนี้แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่แน่ๆคือว่าถ้ามาทำสี Paint Protection ที่นี่เนี่ยถือว่าไม่ได้เปลี่ยนสีออริจินอล ครับ ก็ไม่ได้หลุด ครับ กติกาข้อนี้ ครับ นะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรอะประโยชน์ benefit ของการเข้า Classic Program เนี่ยจริงๆผมเคยคุยเรื่อง K-Man มาแล้วทีนึงตอนที่ทำคันที่ไปสตุตการ์ดเนาะแต่ว่าลองฟังคุณเล่าอีกทีนึงดีกว่าว่ามันได้อะไรบ้างแล้วทำไมเราถึงควรจะต้องมาทำกันคือจริงๆมันก็จะในเรื่องของ value ของตัวรถเองนะครับเพราะว่าจริงๆด้วย Porsche ที่เขามีโปรแกรมตัว Classic เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือดึกเนี่ยรถเนี่ยมันก็จะเพิ่มในเรื่องของ value ของตัวรถนะครับว่ารถคันนี้มันมีการ certify นะครับ approve โดยทาง Porsche ประเทศไทยแล้ว Porsche ประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็น Classic Partner ของ Asia Pacificใช่เรามีคนเดียวเลยใช่ไหมในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยผมจำได้ว่าเราเซอร์อยู่ศูนย์เดียวในใช่ครับประเทศไทยมีที่เดียวนะครับแล้วก็มาเลสิงคโปร์อะไรก็ต้องส่งรถมาทำที่เราถ้าจะเอาคลาสสิกใช่ครับใช่ครับก็ถือว่าก็จะได้ value ของตัวรถด้วยนะครับแล้วก็จะมี benefit ต่างๆของทางศูนย์บริการในเรื่องของส่วนลดพิเศษอะไรประมาณนี้ครับผมต้องพูดกันตรงไปตรงมาเปิดแผลเลยว่าถ้ารถปอร์เช่ซื้อที่ AAS ไม่ว่าจะมือที่เท่าไหร่ก็ตามเขาจะมีส่วนลดเรื่องค่าเซอร์วิสเรื่องอะไหล่เรื่องค่าแรงแล้วถ้าทำคลาสสิกการ์ดเนี่ยลดเพิ่มอีกไอเทมละ 10% ถูกไหมถูกต้องครับค่าอะไหล่ลดเพิ่ม 10% ค่าแรงลดเพิ่มอีก 10% ครับถ้าคนที่ใช้ปอร์เช่รถ AAS จะรู้ว่าทำไมเวลาซื้อรถมือสองรถ AAS ถึงแพงกว่ารถเกรย์เพราะถ้าคุณเอากลับเข้ามาซ่อมที่นี่เนี่ยเรื่องค่าเซอร์วิสค่าซ่อมทั้งค่าอะไหล่และค่าแรงเนี่ยลดอยู่แล้ว 30% ฉะนั้นถ้าทำคลาสสิกการ์ดเข้าไปด้วยเนี่ยซึ่งปีต่อปีต้องต่อทุกปีใช่ครับลดเพิ่มอีก 10% เป็นลด 40% ครับผมคุยกับอู่นอกหลายๆอู่เขาบอกเลยพี่ครับถ้าพี่คิดจะใช้อะไหล่แท้พี่ทำคลาสสิกการ์ดแล้วพี่เข้าไปเลยถูกกว่าเขาทำคุ้มกว่าด้วยแล้วมันได้เซอร์ติฟายของ Porsche ไม่ได้แปลว่าอู่นอกทำไม่ได้นะเพียงแต่ว่าแล้วแต่ value คนบางคนใช้งานหนักๆใช้เยอะๆมากๆแล้วก็ไม่ได้มายขอให้มันใช้ได้แล้วก็คุ้มค่ากับการใช้ก็เซอร์วิสที่ศูนย์ที่มีความรู้ก็ได้เช่นกันแต่ส่วนตัวผมคิดว่าทำแบบนี้มันเป็นการ invest ในรถนะครับรถเราก็ไม่ได้เก่าอย่างเดียวต้องเก่าแบบมีคุณค่า แล้วก็จริงๆเนี่ยด้วยเรามี Porsche Thailand นะครับพวกซัพพลายเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ไม่ได้รอนานครับเร็วมากนะเนี่ยคือปกติอย่างกริลผมที่หักที่เปลี่ยนไปอย่างถ้าผมทำข้างนอกผมต้องมีเป็นอาทิตย์อะแล้วนี่ติดสงกรานต์อะไรอีกที่นี่ก็มีเลยเยี่ยมก็ผมคิดว่ามันเป็นอย่างที่บอกเมื่อกี้มันเป็นการลงทุนกับคลาสสิกของเราเองใช่ครับก็น่าจะโอเคผมไม่ให้ดูบินนะเดี๋ยวผมเคลียร์ผมเองเดี๋ยวพี่เต้นรู้แล้วมันจะมาบ่นผมราคาน่ารักแต่น่ารักแน่ว่าคลาสสิกการ์ดแล้ว เต้นอูดูโอ powered by Tross Tross Roll On Shower Blast ทุก move หอม fresh reset ความสดชื่น
Midas Window Film เบียร์สิงห์ ยางมิชลิน ยางที่เต้นอู่ดูโอเลือกใช้ Heritage Motoring Club, automotive inspired enthusiasts.